คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการเชียร์นิทูครับมาคุยกับครูเปียกกันต่อครับถึงเรื่องราวของหนังสือบอกรับเล่มนี้ครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับที่ครูบอกว่ามันมีหลักในการบริหารงานให้ทุกอย่างมันสำเร็จได้อย่างนี้ครับหนังสือทำหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายมันยากมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่การเลือกกระดาษนะครับการเลือกกระดาษการพิมพ์การเลือกหมึกนะครับแล้วก็แต่ส่วนของครูเปียกเนี่ยครูเปียกจะรับผิดชอบในส่วนของการทำ after press after press เนี่ยก็ในเรื่องของการไดคัตการไดคัตการทำงานโดยใช้คนขึ้นรูปเล่มนะการทำปกการเข้าเล่มนะฮะซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างยากเพราะว่ามันใช้คนทำเน้นคนทำอย่างเดียวเลยทีนี้พอคุณรับงานมาแล้วเนี่ยวิธีการก็คือที่ทำให้มันง่ายเลยคือคุณจะมีทีมงานทีมเทคนิคเชียนทีม QC นะทีมฝ่ายผลิตนะครับแล้วทีนี้ครูจะเอามาแล้วก็มาหารือกันละนะว่าโอเคเราจะต้องทำ work study ก่อนนะครับเอาหนังสือเนี่ยมาแกะเลยมาแกะทั้งหมดเลยเนี่ยมาแกะแล้วขึ้นรูปมันว่ามันประกอบยังไงกี่องศายังไงเอามาแกะขึ้นรูปหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยเมื่อแกะเสร็จปั๊บก็จะทดลองทำที่เรียกว่าดัมมี่ขึ้นรูปออกมาก่อนเป็นดัมมี่เลยเนี่ยว่าใช่ไหมพอทำเสร็จปั๊บโอเคใช่ก็จะเริ่มมาทำการเขียน workflow เนี่ยว่าคนที่1ทำอะไรคนที่2ทำอะไรคนที่3ทำอะไรคนที่4ทำอะไรเพื่อให้มันง่ายที่สุดนะให้มันง่ายสุดครูจะใช้1คนทำเนี่ยทำแค่ไม่กี่ตำแหน่งเพื่อให้เขาทำงานง่ายโดยที่ไม่ต้องจำโดยที่ไม่ต้องคิดไม่ต้องจำไม่ต้องคิดนะให้เหมือนกับหุ่นยนต์เลยทำหุ่นยนต์ทำแบบนี้ซ้ำๆสิ่งที่สำคัญคือ1เพื่อไม่ให้ผิดกับ2ให้ได้ปริมาณครับการผลิตที่ต่อชั่วโมงที่ได้จำนวนที่ถูกต้องที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเขาทำได้ง่ายเขาทำให้ผิดและทำได้เร็วด้วยนะเพราะฉะนั้นงานของครูเนี่ยก็เลยส่งงานเนี่ยทัน100%นะแล้วก็แทบจะไม่มีรีเจ็คเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของมันคือทำยังไงให้มันง่ายนะครับทำให้มันง่ายเขียน workflow มานะพอเสร็จปั๊บเนี่ยพอถึงการผลิตจริงครูเปียกก็จะมีทีมงานฝ่าย QC ซึ่งครูเปียกก็บอกว่าโอเคนะหน้านี้ขั้นตอนนี้จะต้อง QC ตรงไหนต้องดึงยังไงต้องตรวจสอบยังไงเพื่อเป็นจุดตรวจสอบนะเป็นจุดว่าให้กับพนักงาน QC ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพอออกมาแล้วจะต้องโอเคถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาครูทำงานปั๊บเนี่ยก็เลยงานเราเลยถูกต้องตลอดมาไม่มีผิดเลยครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่ง่ายแต่ต้องคิดแล้วว่าต้องควบคุมคือต้องทุกวันเนี่ยครูเปียกต้องไปมอร์นิ่งทอล์กกันมอร์นิ่งทอล์กที่หน้าโรงงานกับพนักงาน 4,100 คนครูเปียกไม่ค่อยได้สอนในเรื่องของตรงนี้หรอกนะครับแต่ครูเปียกสอนในเรื่องของวิธีใช้ชีวิตนะคิดดีพูดดีนะครูเปียกเหมือนบอกว่าสมองเราเนี่ยเหมือนกับมีหัวหน้างาน2 คนคือนายมีชัยกับปราชัยนายมีชัยทำหน้าที่ผลิตความคิดที่ว่าเฮ้ยเราทำได้เราทำดีเราไม่มีอะไรทำไม่ได้และผลงานของนายมีชัยคือความสำเร็จนายปราชัยถ้าเราใช้นายปราชัยผลิตความคิดที่ว่าไม่มีทางทำได้อะไรก็ยากไม่มีขั้นตอนทำได้ไม่มีใครช่วยทำได้ด้วยผลงานของนายปราชัยคือความล้มเหลวครูก็สอนพนักงานคุยเรื่องประมาณนี้ให้เขารู้ว่าโอเคพอสมมติเราดูละครคนเราก็ชอบดูละครแล้วดูละครก็ชอบไปติดตัวร้ายติดตัวที่แล้วตักจับไม่ดีแล้วก็ติดตัวเองด้วยแล้วมาคุยกันนะพอคุยในที่ทำงานก็ทะเลาะกันกับเพื่อนทำไมเราไม่ใช้ตัวนางเอกคุยนะตัวเอกคุยแล้วคุยกันดีๆแล้วก็ไม่ทะเลาะกันนะเพราะฉะนั้นก็รักกันงานก็ออกมาดีอะไรก็ดีนะอยู่บ้านก็ใช้แบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับครูจะสอนวิธีการใช้วิธีการคิดอะไรอย่างนี้นะแล้วครูอยู่บริษัทนี้นานแค่ไหนครับก็ประมาณปีว่า15 ปี15 ปีนานเหมือนกันนะครับครูครับนานครับหลังจาก15 ปีตอนนี้คิดอะไรต่อครับก็ครูคิดว่าเราสามารถเรามีความรู้แล้วนะเราเป็นครูที่ว่าครูเนี่ยจากโรงแรมพนักงานบ่อยเพราะฉะนั้นครูก็ตั้งเป้ามีบ้านมีเงินเดือน
มีรถ มีเงินเดือนที่ ได้หมดทุกอย่างเลย ขึ้นเครื่องบินคือ ได้หมดเลย ทุ ได้ ก ทุกอย่างแล้วได้ทุกอย่างแล้ว ก็เลยคิดว่าอีโก้สูงนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราพลาดอีโก้สูงก็คิดว่าเก่งนะตัดใจออกแล้วมาทำของตัวเอง ครับ ทำของตัวเองก็เก่งไม่ได้ เริ่มด้วยอะไรครับคุณครับ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ไปไม่รอด สูตรมาจากไหนตอนนั้นท พอดีลูกน้องของครู ำครับ เขาทำอร่อยมาก อ๋อ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดจะสอนใคร ครับ สามีของเขาเนี่ยไม่เคยคิดสอนใคร แต่เขาขอสอนครูเปี๊ยกคนเดียว เพราะว่าครูเปี๊ยกดีกับภรรยาเขาท่านก็เลยขอสอนให้ครูเปี๊ยกนะซึ่งครูเปี๊ยกก็ไปเรียนเรียน แต่ว่าพอเรียนปั๊บเนี่ยพอเปิดร้านปั๊บมีความฝันปีหนึ่งต้องมีให้ได้10 ล้าน1 ปีต้องมีให้ได้10 ล้าน2 ปี10 ล้าน20 ล้าน ไม่ใช่เลยอ่ะมันผิดหมดเลยเนี่ยครูทำได้แค่3 เดือนจบเลิกทำแล้วเลิกทำก็ต่อไปนี้ก็ซื้อจักรเย็บผ้า ซื้อจักรเย็บผ้ามา20 หลังเพราะเรามาทางสายทางด้านการผลิตก็คิดว่าเราทำได้แต่เราไม่ความรู้ครูไม่ความรู้เลยทางด้านการเย็บการเมนเย็บผ้าที่ไม่ความรู้ ก็ต้องอาศัยพนักงานที่ครูรับแต่พนักงานทีนี้ประเด็นปัญหาสิครูรับงานมาปั๊บแต่เขาผลิตไม่ได้ตามเป้าหมายเพราะฉะนั้นครูยิ่งรับมาเยอะครูยิ่งขาดทุนเท่านั้น ยิ่งรับเยอะยิ่งผลิตขาดทุนครูเลยต้องขอปิดกิจการภายใน3 เดือน 3 เดือนอีกแล้ว 3 เดือนปิดเลยจะเลิกเพราะที่ทำยิ่งเจ๊งต้องปิด ครับ ก็เลยลองขายตรง ไปทำขายตรงหน่อยลองทำขายตรงดูเผื่อว่ามันจะใช่เผื่อว่าใช่เพราะไปฟังแล้วโอ้โหเห็นภาพเลยอ่ะมันถ้ามันทำได้มันสำเร็จมันยังรวยทำแล้ว มันคงไม่ใช่ของเรา แต่ว่ามันน่าจะดีแต่คงไม่ใช่ของเราไม่ใช่ความถนัดเราสุดท้ายก็ไม่ได้เจ๊งหยุดทำแล้วครูเลยตั้งใจว่าโอเครายได้เงินเดือนที่ครูมีเกือบหมดแล้วนะเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นครูเลยกลับมาใหม่ แล้วก็โชคดีครูมีภรรยาคู่ชีวิตครูเนี่ยที่เป็นกำลังใจให้ครูตลอดเสมอมาแล้วก็บอกว่าพี่เปี๊ยกพี่ลืมเหรอว่าพี่เคยคุมคนตั้ง 4,600 คนก็เลยกลับมาใหม่แล้วเลยมาเขียนโปรไฟล์ใหม่แล้วเลยเริ่มสมัครงานกันใหม่สมัครเป็นผู้บริหารต่อจะเขียนไปสมัครไปประมาณ500 ฉบับ500 ฉบับส่งแล้วก็ได้ประมาณ5 ทีนะครับทีนี้ก็เครียดสิครับต้องเลือกว่าจะเอาบริษัทไหนนะครับแล้วสุดท้ายครูตัดใจเลือกแล้วก็ทำมาตลอดทำมาบริษัทนี้แต่ว่าพอทำได้บริษัทหนึ่งครูต้องออกอีกออกแล้วครูต้องมาสมัครบริษัทใหม่ก็เป็นอย่างเนี้ยเข้าออกครูเลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยชีวิตคงไม่รุ่งโรจน์ครับเพราะมันเข้าออกเขาไม่ความมั่นคงเลยตั้งเป้าหมายว่าโอเคครูจะขอทำงานเป็นผู้บริหารมืออาชีพแบบนี้อีกแค่ตำแหน่งเดียวถ้าครูได้ตำแหน่งนี้แล้วตั้งเป้าแบบครูได้ตำแหน่งนี้แล้วครูก็จะเลิกตำแหน่งนี้คือรองเจ้าของซึ่งมีตำแหน่งคือ MD กับ CEO ครูตั้งเป้าแล้วครูก็ได้มาเป็น CEO ของบริษัทโฆษณาสื่อสิ่งที่โฆษณานอกบ้านอันนี้นะครับเราทำนี่ครูได้ปั๊บครูเลยตัดใจเลยว่าโอเคครูจะไม่สมัครที่ไหนแล้วนะครับหลังจากนั้นครูออกแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน เดี๋ยวอยู่นี่ได้กี่ปีครับ แต่ที่เนี่ยได้มันปีเดียวครับแต่ที่หลังจากที่อยู่13 ปีแล้วมาที่นี่ปีหนึ่งออกเป็นนะครับเป็นออกแล้วก็พออย่างนี้ปั๊บก็เลยตั้งว่าถ้าได้ตำแหน่งรองเจ้าของคือ CEO หรือ MD ครูก็จะไม่ทำอีกแล้วแล้วครูก็ได้ตามเป้าหมายแล้วเพราะนั้นมันเลยทำให้ครูรู้ว่าคนเราต้องตั้งเป้าหมายแล้วเดินไปตามเป้าหมายเจอหินเล็กหินใหญ่หินก้อนเล็กน้ำใหญ่ยังไงก็ต้องเดินฝ่ามันไปเพราะในชีวิตมันต้องเจออยู่แล้วมันเดินฝ่าแต่ถ้าไปปั๊บเนี่ยไปข้างไหนข้างหนึ่งมีสติให้รีบกลับมาดึงมันมาก็ไปตามเป้าหมายต่ออย่าถึงเป้าหมายแล้วมันจะทำได้แน่นอน
เพราะฉะนั้นครูเดินแล้วครูก็ได้เป็น CEO พอเสร็จปั๊บครูเลยตัดใจออกแล้วทีนี้ก็เลยค้นหาตัวเอง4 เดือนไม่มีงานทำอีกแล้วไม่มีงานทำครู4 เดือนครูค้นหาตัวแล้วครูมาคิดจะทำเลยดีเนาะเลยมานั่งว่าหาตัวเองก่อนว่าครูเปี๊ยกถนัดอะไรครูเปี๊ยกก็เลยมานั่งดูครูเปี๊ยกถนัดนะก็เลยมาสลับตัดเพราะจำได้ว่า MD ญี่ปุ่นเขาบอกว่าปัญหางานของเขาเนี่ยหายเลยเนี่ยเพราะว่าครูเปี๊ยกสามารถแก้ไขปัญหาได้ไม่เลยคิดว่าโอ้ครูเปี๊ยกมีความสามารถวิธีการแปลงงานยากให้เป็นงานง่ายแปลงงานยากเป็นงานง่ายแก้ไขงานได้นะครับอันนี้คือความสามารถของความถนัดของครูแล้วทำงานยากเป็นงานง่ายนะอันนี้ครูรู้แล้วแล้วทีนี้ครูเลยว่าแล้วงานอะไรล่ะที่จะเป็นที่ครูอยากทำอันครูเลยตั้งเป้าหมายว่าครูจะเลือกงานที่เป็นความสุขเท่านั้นธุรกิจที่เป็นความสุขเท่านั้นนะแล้วครูเลยว่าถ้ามันเป็นความสุขมันน่าจะแปลงเป็นรายได้สุดได้นะครับแล้วครูเลยนั่งคิด4 เดือนคิดไปเรื่อยจนมาได้ว่ากลิ่นขนมเนี่ยมันหอมมากซึ่งครูชอบกินขนมกับกินอาหารนะครับครูชอบมากเลยแต่ครูคิดว่าครูขอเป็นครูสอนขนมไทยเพราะอะไรเพราะว่าครูมานั่งสลับตัดว่าขนมไทยครูที่สอนขนมไทยที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยและคนไทยรู้จักทั่วประเทศคือใครครูคิดครูถามคนนู้นคนนี้คนนั้นไม่เคยตอบได้ซึ่งครูก็ตอบไม่ได้เพราะนั้นเป้าหมายแล้วครับครูเปี๊ยกเลยบอกนั้นครูขอเป็นครูขนมไทยคนนั้นที่คนไทยรู้จักครูทั่วประเทศนะภายใน5 ปีนะครับแล้วครูเลยตัดใจมาเรียนขนมกับคุณแม่1 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วเริ่มเรียนขนมกับคุณแม่แล้วก็วันที่22 กุมภาพันธ์เปิดสถาบันบ้านขนมที่นี่แล้วเริ่มสอนมาจนประมาณ1 ปีครึ่งได้ประมาณ1 ปีครึ่งครับผมว่าอีกประมาณ3 ปีครึ่งข้างหน้านะครับผมว่าชื่อครูเปี๊ยกคงจะหลายๆคนร้านขนมครูเปี๊ยกคุณมากผมว่าเพราะสิ่งที่ครูตั้งเป้าไว้ครูทำได้ทุกอย่างเลยครับแต่หลายๆคุณผู้ชมอาจจะถามว่ามันตั้งเป้าไว้แล้วไม่สำเร็จเพราะอะไรครับให้ครูเปี๊ยกอธิบายนะครับครูคิดว่าอย่างนี้คนเราเนี่ยต้องตั้งเป้านะครับพอตั้งเป้าหมายแล้วปั๊บเนี่ยครูเปี๊ยกก็จะทำการเบรกดาวน์เป้าหมายใหญ่ครูว่าเบรกดาวน์เป็นเป้าหมายเล็กใหญ่เล็กแล้วก็ทำเป้าหมายเล็กๆเนี่ยให้สำเร็จพอสำเร็จปั๊บเนี่ยพี่ก็ให้รางวัลตัวเองรางวัลพากินบ้างเป็นบ้างทำเล็กๆสำเร็จสมมติว่าเป้าหมายใหญ่เท่านี้ครูเบรกดาวน์มาได้50เป้าหมายย่อยค่อยใช่แล้วครูทำเป้าหมายย่อยเสร็จอันนี้เสร็จ1 2 3 4 5ไปเรื่อยแล้วมันก็จะไปถึงเป้าหมายใหญ่ครูจะไม่ทำแบบเป้าหมายใหญ่จบปึ้งลงเลยเพราะว่าจากที่ผ่านมาครูเคยทำที่ตอนที่ครูทำข้าวมันไก่ครูลงปึ้งเลยแล้วครูเรียนรู้เลยความเจ็บปวดตอนนั้นที่ครูทำครูลงแบบใหญ่เลยจนทำแล้วทำไม่สำเร็จเลยเรียนรู้ว่าเราต้องตั้งเป้าหมายแล้วก็ค่อยๆย่อยแล้วก็ย่อยเป้าหมายให้เป็นเป้าหมายย่อยแล้วก็ทำมันให้สำเร็จทีละขั้นเหมือนเดินบันไดนะครับครูคิดอย่างนี้เหมือนเราเดินบันไดเราขึ้นบันไดเนี่ยเรายังต้องขึ้นทีละก้าวเลยขึ้นทีละก้าวไปชั้น5ไปชั้น6ขึ้นทีละก้าวถ้าเราก้าวกระโดดขึ้นมาเลยทีเดียว10 ก้าวขึ้นได้ก็โชคดีซึ่งคนอย่างนี้มีน้อยที่จะสำเร็จขึ้นพลาดตกบันไดพลาดเจ๊งไม่สำเร็จเพราะนั้นเราขึ้นเทียบก้าวขึ้นอย่างระมัดระวังก้าวบันไดก้าวนั้นมีน้ำก็หลบมันหน่อยหลบน้ำมันอย่าไปฝืนมันอย่าไปชนมันแต่ถ้าก้าวนั้นไม่มีน้ำแล้วเราต้องทนมันเราก็ค่อยๆเดินค่อยๆเหยียบไปอย่างนี้แล้วถือว่าทำขนาดค่อยๆไปครับแล้วก็ถ้าครูทำอย่างนี้มาตลอดจนทำให้ครูเนี่ยคิดว่าวิธีทำอย่างนี้มันทำให้เราสมว่าครูตั้งเป้าหมายว่าจะต้องสอบไปได้
เลขที่1นะครับครูก็เอาเลขที่1เนี่ยจะได้เลขที่1นี่แต่ว่าทุกวิชามันต้องท็อปครูก็อ่านทีละวิชาครับวิชานี้อ่านทีละบทวิชานี้อ่านทีละบทแล้วก็บทนี้ย่อยมาช็อตโน้ตช็อตหัวข้อสำคัญช็อตโน้ตบท1บท2บท1แล้วก็ทำตามแล้วก็ไปสอบนะแล้วเก่งข้อสอบเลยว่าออกตามนี้แล้วก็ออกตามนั้นอย่างที่เก่งข้อสอบเลยเพราะฉะนั้นชีวิตในการทำธุรกิจครูว่ามันก็คล้ายๆกันไม่ต่างกันเดินบันไดเทียมก้าวเทียมก้าวครับ อนาคตของบ้านขนมของครู ครับ เห็นบอกว่า เราจะต่อยอดไปทาง AEC ใช่ครับ แล้วนี่ครูไปถึงไหนแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยครูตั้งอย่างนี้ครูตั้งว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ครูทำให้คนรู้จักครูก่อน ครับ ให้คนรู้จักครูนะจำมากน้อยไม่เป็นไรค่อยๆเป็นแต่ภายใน5 ปีต้องรู้จักครูทั่วประเทศไปแล้วแต่ถ้าสมมติว่า5 ปีแล้วยังไม่รู้จักครูไม่เป็นไรยังไงครูว่าเดินตามเป้าหมายต่อ เดี๋ยวแล้วผมก็รู้จักนะครูก็ นั่นก็รู้จักแล้วครับเพราะอย่างน้อยครูก็ทำนักเรียนมาจากสวีเดนก็รู้จักครูละนอร์เวย์รู้จักครูละโอมานยังมาเลยนะฟิลิปปินส์ก็มาญี่ปุ่นก็ เข้า มา มาเพราะว่าอยากเรียนรู้ขนมไทยหรือไม่ อยากเรียนรู้ขนมไทย เพราะว่าเขากินขนมไทยที่ต่างประเทศ อ๋อ เขาบอกว่าขนมไทยต่างประเทศเนี่ยมันแพงมากเลย แล้วก็ไม่อร่อยนะเขาเลยมาเห็นขนมของครูที่เพจสถาบันป้ายขนมของครูแล้วเห็นว่า1มันสวย มันดึงดูดมากเลยนะมันดึงดูดมาก แล้วก็อ่านในคอมเมนต์ที่คนเขียนคอมเมนต์มาว่าคอมเมนต์ต่างๆนานาที่เขียนมาให้ครูอย่างดีครูต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เขียนคอมเมนต์มาให้ครูอย่างดีด้วยนะแล้วก็เลยทำให้เขาตัดสินใจบินมาเรียนกับครูเปียกเลยนะครับบินมาเรียนอินบ็อกซ์มาคุยครูก่อนแล้วบินมาเรียนจองครูล่วงหน้าแล้วมาเรียนครูนะครับบอกว่ามาเรียนครูเนี่ยเรียนขนมชั้นไม่นักเรียนคนหนึ่งเรียนขนมชั้นกับครูแล้วก็บอกครูว่าครูครับขนมชั้นเนี่ยมันยากมากเลยดิฉันเนี่ยไม่เคยเข้าครัวทำขนมไม่เป็นดิฉันจะทำได้หรือเปล่าครับดิฉันเคยเรียนมาดิฉันรู้ว่ามันยากมากครับครูบอกว่าอันนั้นไม่ต้องกังวลนะเป็นเรื่องของครูที่ทำให้นักเรียนทำง่ายนะนักเรียนมาเนี่ยมาแบบสบายๆโล่งๆที่เคยเรียนเอาออกให้หมดให้โล่งๆแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับครูนะครับพอมาเริ่มเรียนปั๊บเนี่ยพอเสร็จปั๊บเขาบอกอย่างไรพอครูสอนจบเขาบอกว่าครูเขาใช้คำนี้ดิฉันขอติงครูหน่อยอะไรครับติงครู อะไรครับจะติงครูอะไรครับขนมชั้นเนี่ยมันยากมากเลย แต่รู้ไหมครูสอนสั้นง่ายมากเลยนะดิฉันทำเป็นแล้วมันง่ายมากเลย และที่สำคัญมันอร่อยมากเลยครูอร่อยเด้งนุ่มมากเลยนะครับครูเลยบอกว่าขอบคุณมากครับถ้าอย่างนี้ติงบ่อยๆได้ครับ ก็เนี่ยนักเรียนหลายคนนักเรียนที่นี่เนี่ยที่โรงเรียนสถาบันบ้านของครูเนี่ยเป็นเรื่องราวให้ครูมากมายเลยนะนักเรียนบางคนมาเรียนกับครูก็มาหาครูบอกครูว่าครูครับช่วยหนูหน่อยหนูไม่ค่อยมีรายได้ครูช่วยทำให้หนูสร้างให้หนูมีอาชีพมีรายได้หน่อยครูเลยบอกว่าโอเคนะงั้นต้องฟังครูและทำงานตามที่ครูบอกนะเราไม่ต้องเลือกขนมครูจะเลือกให้ครูบอกว่ามันเรียนขนมถ้วยให้เรียนขนมถ้วยใบเตยซึ่งเป็นสูตรขนมอร่อยของบ้านครูเลยนะครับแล้วพอเรียนเสร็จปั๊บเนี่ยครูบอกว่าไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวหาร้านข้าวแกงไปฝากเขาให้ได้นะครับฝากได้มากที่สุดฝากขาย นี่ชี้แนะทางการตลาดให้ด้วยเลยครับ ฝากกันให้เขาอะไรแล้วเขาก็อีกอาทิตย์หนึ่งพร้อมตามครูครับหนูกราบขอบพระคุณครูมากครับตอนนี้หนูสามารถฝากได้5 ล้านแล้วครับหนูมีรายได้อยู่วันละ1,500 บาทครับตอนนี้หนูคิดแล้วว่าหนูเดือนหนึ่งหนูได้เท่าไหร่นะครับขอบคุณครูมากครับเพราะแต่ก่อนซึ่งผมไม่มีรายได้เลยอีก3 อาทิตย์มาหาครูใหม่ครูครับตอนนี้หนูขายได้ทั้งหมดหนูฝากขายแล้วได้30 ล้านแล้วครับหนูมีรายได้วันหนึ่งประมาณ 5,000 บาทครับ 5,000 บาท10 วัน 50,000 1 เดือน150,000ครับเยอะมากจากที่ผมไม่มีรายได้ขนมเดียวครับ มีคุณผู้ชมอาจจะดูอยู่ ครับ ให้คนที่อยากไปเรียนกับครูเนี่ยจะต้องเสียค่าเรียนยังไงครับครับก็ขนมของครูเนี่ยครูมีสอนขนมเนี่ย2 แบบคลาสกลุ่มกับแบบคลาสส่วนตัวครับแบบคลาสกลุ่มเนี่ยครูจะสอนเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์
ครับ ศุกร์เสาร์แล้วก็ครูจะกำหนดตารางปฏิทินไว้ให้ตอนเช้าขนมหนึ่งตอนบ่ายหนึ่งถึง4:30ก็อีกขนมหนึ่งครับศุกร์และเสาร์เป็นแบบนี้นะครับก็นักเรียนก็เลือกเรียนตามตารางนะครับคลาสหนึ่งครูก็สอนเต็มที่เพียง12 คนครบ12 คนครูก็ไม่รับแล้วใครจะมาเรียนต่ออีกครูต้องขอปฏิเสธเพราะว่าครูมีความตั้งใจว่าอยากจะสอนให้ทั่วถึงให้นักเรียนที่มาเรียนกับครูเนี่ยทำเป็นจริงและไปมีรายได้จริงให้มีรายได้จริงทำให้เป็นจริงมีรายได้แล้วไปเอาขนมที่มันอร่อยเนี่ยไปเผยแพร่ตามท้องตลาดตามทุกหัวมุมเมืองแล้วก็ความฝันของครูคือให้ขนมไทยเนี่ยไปอยู่ในร้านกาแฟด้วยนอกจากขนมเค้กแล้วให้มีขนมไทยด้วยไปอยู่นั้นอันนั้นคือคลาสกลุ่มนะครับซึ่งครูคลาสหนึ่งเนี่ยครูก็คิดอยู่ที่999 บาทนะครับ999 บาทเองครับถูกมากครูครับก็ว่าก็ถูกครับส่วนคลาสส่วนตัวนะครับครูจะสอนจันทร์ถึงพฤหัสอันนี้เป็นสิ่งเรื่องที่นักเรียนสามารถเลือกเรียนขนมที่อยากจะเรียนเองได้เลยเลือกเองได้เลยนะครับแล้วถ้ามาจากต่างจังหวัดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเรียนกันได้ถึง4 ขนมครูสามาไกลแล้วครูสอนให้4 ขนมก็สอนใช้เวลาตั้งแต่สอน9 โมงเสร็จก็ประมาณบ่าย 3 โมงก็เป็น4 ขนมนึงเนี่ยก็ราคา 1,500 บาทครับคนที่อยากดูอยู่ให้ครูฝากเลยครับว่าสามารถติดต่อครูได้ช่องทางไหนบ้างครับครับก็หากว่าสนใจเรียนทำขนมกับครูเปียกนะครับก็สามารถติดต่อครูเปียกได้ที่เบอร์โทรศัพท์0819349686ช่องทางที่2นะครับก็มาทาง Facebook มาที่พิมพ์คำว่าสถาบันบ้านขนมนะครับแล้วก็อินบ็อกซ์เข้ามาช่องทางที่3ก็คือมาทาง LINE พิมพ์ ID นะครับว่าครูเปียกสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ K R U P I E G ครับครูเปียกมี3 ช่องทางครับแล้วก็นอกจากนี้ครูเปียกยังมีร้านขนมอยู่ที่ลาดพร้าวซอย93ครับหากว่าสนใจสั่งขนมไปทานงานบุญงานจีนงานแต่งงานต่างๆหรือสั่งไปขายจำหน่ายก็สามารถติดต่อมาตามช่องทางที่ครูเปียกบอกได้เลยครับเพราะใครอยากจะมาเจอครูก่อนก็ได้ปรึกษาก่อนก็ได้นะครับยินดีเลยครับที่อยากให้ครูฝากอะไรถึงคนที่กำลังหมดกำลังใจทุกข์ใจอยู่เกี่ยวกับชีวิตในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันเนี้ยให้ครูฝากอะไรหน่อยครับมีทางเลือกยังไงบ้างครูคิดว่านะเราทุกคนเนี่ยจะต้องขอให้อย่างนี้มีความตั้งใจในการทำตั้งเป้าหมายทำเหมือนที่ครูทำตั้งเป้าหมายนะครับแล้วตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยเดินไปตามเป้าหมายอย่างมุ่งมั่นนะครับเดินผิดทางรีบมีสติกลับมาใหม่แล้วเดินตามทางนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือไม่ให้คิดว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ครับทุกอย่างเราสามารถทำได้ครับอันนี้ขอบคุณครูเปียกมากครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ชี้แนวทางให้กับหลายๆคนสามารถมีอาชีพในอนาคตได้นะครับขอบคุณครับครูครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามีสารเชิญทูสมาชิก5 ท่านนะครับโทรไปที่0994169952นะครับจะมีทีมงานจัดให้ส่งบ้านเลยนะครับในสมาชิก1 ปีครับวันนี้ผมทีมงานและครูเปียกต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ